ครับต่อไปจะเป็นการใช้คำสั่งตัดแบบโปรไฟล์นะครับเดินตามเส้นแต่เราจะ offset ออกจากเส้นขอบด้วยนะครับหมายความว่ามันจะกัดรอบชิ้นงานตรงนี้นะครับอันนี้เราจะ offset ออกมา offset ออกมาได้นะครับ offset กัด offset ออกมาได้ให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับเข้าไปที่โปรไฟล์เสร็จแล้วจากนั้นก็เลือก new นะครับ new กระดาษขึ้นมานะครับเมื่อ new กระดาษขึ้นมาเสร็จนะครับให้เราคลิกขอบเส้นนะครับก่อนที่จะคลิกนะครับให้เลือกloop ก่อนนะครับแล้วมาคลิกที่ขอบเส้นนะครับทีนี้มันจะเลือกให้เราว่าเราจะเอาขอบสีไหนผมต้องการขอบสีขาวนะครับผมไม่เอาขอบสีเหลืองเพราะงั้นผมต้องคลิกขอบสีขาวตอบ yes นะครับเมื่อตอบ yes เสร็จนะครับให้ตอบถูกต้องไปนะครับคือเสร็จสิ้นการเลือกขอบเขตในการกัดนะครับจากนั้นเข้าไปที่ทูลนะครับเข้าไปที่ทูลแล้วก็เลือกทูลนะครับเราจะใช้ดอก12เช่นเดิมนะครับคือดอกนี้เพราะงั้นข้างในเราจะไม่ตั้งค่านะครับเรากด select นะครับตอบ yes ไปนะครับเพราะงั้นเราก็จะได้ดอก12มาแล้วนะครับเข้าไปที่ level นะครับ clearance level นะครับให้เราพิมพ์ไปที่50 safety distance เราพิมพ์ไปที่5นะครับ upper level นะครับเราจะเริ่มกัดจากผิวไหนนะครับเราก็เริ่มกัดจากผิวนี้นะครับเราปาดมาถึงผิวนี้นะครับแล้วเราจะกัดถึงผิวไหนนะครับเนี่ยคลิกที่โปรไฟล์เดฟนะครับแล้วก็คลิกที่ผิวนี้นะครับกดถูกต้องนะครับโปรแกรมจะคำนวณค่าความลึกในการกัดให้นะครับอันนี้ส่วนข้างบนอีกโปรแกรมจะคำนวณค่าเริ่มต้นของผิวที่เราจะกัดนะครับส่วนนี้จะคำนวณความลึกในการกัดให้นะครับเทคโนโลยีนะครับเข้าไปที่ geometry นะครับเมื่อเข้าไปที่ geometry เสร็จแล้วนะครับให้ดูว่าดอกกัดมันอยู่ข้างในข้างนอกครับให้เราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นไลท์แล้วกันนี่ดอกกัดอยู่ข้างนอกนะครับกดถูกต้องไปนะครับจากนั้นนะครับเราจะกัดลงเท่าๆกันแล้วก็กัดหยาบนะครับ rough แปลว่ากัดหยาบนะครับ equal step down ไปถึงกัดลงเท่าๆกันนะครับเนี่ยมันจะมีรูปภาพบอกอยู่นะครับเนาะจากนั้นนะครับผมจะกัดลงชั้นละ2มิลนะครับเหลือไว้เก็บละเอียด 0.1 นะครับขอบ 0.1 อันนี้พื้นก็ 0.1 นะครับเหลือไว้อย่างละ 0.1 ก่อนที่จะเก็บละเอียดนะครับฟินิชนะครับครั้งเดียวนะครับเก็บละเอียดแค่ครั้งเดียวครับไม่กินหลายครั้งนะครับจากนั้นคลิกที่ clearance นะครับผมจะกัดออกจากขอบไป80นะครับแล้วก็เลือกซิกแซกนะครับเลือกซิกแซกหมายความว่ามันจะกัดนะครับออกมาจากขอบนะครับมันจะกัดออกมาจากขอบตรงนี้นี่80นะครับเท่ากันนะครับทางนี้ก็80ทางนี้ก็80ทางนี้ก็80นะครับทีนี้กัดแบบซิกแซกนะครับก็คืออย่างนี้ซิกแซกอย่างนี้นะครับซิกแซกไปกลับนะครับซิกแซกทีนี้ดอกเรา12นะครับผมจะกัดครึ่งหนึ่งของดอกก็คือ6นะครับเนาะครึ่งหนึ่งของ6จากนั้นเซฟและคำนวณนะครับพอเซฟและคำนวณนะครับโปรแกรมก็จะกำหนดทางเดินทุนผ่านให้เรานะครับเส้นทางเดินทุนผ่านนี้ก็คือ6ตรงนี้นะครับนี่6ก็คือตรงนี้ครับห่างชั้นละ6ละ6ชั้นละ6นะครับสเต็ปโอเวอร์ส่วนออฟเซตนะครับชั้นละออฟเซตนี้วัดจากขอบตรงนี้นะครับมาจนถึงตรงนี้นะครับ80นะครับเดี๋ยวโปรแกรมคำนวณให้เราไม่ต้องไปนับว่ามีกี่ชั้นนะครับจากนั้นนะครับเราก็ซิมดูนะครับว่ามันหมดไหมนะครับถ้าอยากรู้ว่าหมดไม่หมดเลยให้เราคลิกไปที่ rest material นะครับ rest material นะครับจากนั้นก็รอนะครับเนี่ยหมดไม่หมดถ้าหมดนะครับมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสีเทานะครับถ้าจะเช็คให้มันว่ามันหมดอีกไหมให้เข้าสีรุ้งนะครับแล้วก็คลิก execute นะครับสีเขียวไปว่าได้ขนาดแล้วนะครับสีอันนี้ขนาดขาดไปลบ 0.01 นะครับก็คือประมาณ10ไมครอนนะครับก็เป็นค่าที่ยอมรับได้อยู่นะครับส่วนสีน้ำเงินก็คือขนาดยังเหลือนะครับถ้าสีแดงก็คือขนาดขาดนะครับหมายความว่าขนาดมันไม่ได้แล้วนะครับผมก็โอเคปิดไปนะครับแล้วก็ปิดไปนี่นะครับเป็นจากนั้นนะครับให้เราเซฟได้ออกตัวนี้นะครับออกได้เช่นเดียวกันนะครับเสร็จสิ้นนะครับงานกัดนะครับแบบโปรไฟล์สเต็ปออฟเซตนะครับเนาะ